ล้มสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับสอพ่วงข้างเหมือนเดิมนะครับก็เป็นทริปเบาๆครับวันนี้ก็ออกทริปวิบากครับวันสไตล์วันว่างๆครับก็วันนี้มีรถไม่เยอะครับเป็นทริปสบายก็อยู่ในห่วงเวลาประมาณบ่าย2ถึงบ่าย3โมงครับณขณะนี้กำลังพร้อมที่จะออกเดินทางครับรถที่ใช้ก็มี3คันนะครับวันนี้ครับมันนัดกันสายเกินไปครับก็เลยรถไม่ค่อยเยอะครับมีของผมแล้วก็มีของพี่โอมนะครับพี่โอมอิเล็กทรอนิกส์นะครับคันหนึ่งนะครับแต่งตัวเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูของพี่หมอกนะครับอีกคันหนึ่งนะครับเดี๋ยวพร้อมออกเดินทางกันเลยครับไปเลยครับผม
ล้อลอยไปเลยนะถอยมาก่อนถอยมาใหม่ก่อนครับถอยมาใหม่ก่อนเอาไปก่อนเอาใหม่เบี้ยงไปพุ่นเดี๋ยวหมอไปยืนตั้งก่อนรถต้องเมาล้มไปมาคือละบานเดี๋ยวลงเขาตรงมาไปทางไหนเฮาสิขึ้นไปพุ่นอ้อมไปพุ่นบ่นี่ขึ้นไปนี่ฮะไปน้ำคู่เนาะนะครับเนี่ยไม่ดีตายางขึ้นคู่ไปแต่ภาพบูคิดเป็นดินดังจะมีปลาเลยนะโอ้หลายอยู่ดิโตได้เนาะนี่เนาะเอาคือโตได้เนี่ยหลายอันนี้เขาเป้งน้ำบอกแล้วก็จังสูบบันนี่คือห่างน้ำแบบบันสูบธรรมะเนี่ยเขาสูบคล้องนี้ผู้ได้เหรอจังไล่ไปกลหันไปกลทางเนาะทางผมว่าสิยกล้อขวมมาเลยมาจะเอาหันจ้องมาดิโค้งขึ้นยากเด้อจูงเอาเด้อนี่แซมเป็นนั่งอยู่หันได้น่ะนั่งรถไถบางหันได้บ่ไม่น้อยเด้อ
เพิ่นบ่รู้จักดอกว่ามาแต่ไสติ ไปเข้า เห็นข่อยเตี้ยเดียวหันแล้ว ก็สิว่าบ่ข้าวเยอะทำได้ว่าก็อย่างนั้นมาหากูก็สิว่า เออ
น่าจะหลงทางครับหลงทางแล้วที่ออกบ้านน้ำไผ่บ้านน้ำไผ่นั่นบ่ดิเพราะแม่นขึ้นต้นไปผุดบ่เวลามันขึ้นต้นไปผุดนี่มันสุดฟังเซ่เลยนี่ก็จักข้างแล้ว
เขามาจะทางนี่บ่ป่านนี้ทางคือไปสุดฮะเพราะงั้นเสียออกไปฝุ่นบ่เปิดโทรศัพท์เบิ่งอยู่บ่เขาต้องไปทิศใดนี่อันนี้เขามาบางหันบ่แม่นบ่ทางมันคือไปสุดหันมันต้องมีทางแยกออกไปยังสิเราผมว่าโทรศัพท์มาเปิดเบิ่งใส่ตอนนั้นมาหอดใส่ก่อน หอดมองไปขาว มันต้องมีทางแยกก็หันละผมมาอันที่ออกไปทางกับพี่ เป็นหน่อมแหนมเลยบ่มากันมาตอนโอ้ กาอ่อนละบ้าน อยากแค่บาท แต่ไอ้มาเบิ่งน้ำเลยนี่ก็ห้อง ห้องก็สร้างมันบ้านเฮาอยู่ใส่บ้าน หาทางสะพานนี่เส้นนี่ออกเส้นนี่ ทิศใดเป็นทิศใดนี่ลูกศรนี่มันไปทิศเหนือบ่นี่ เดี๋ยว โอ้นี่เด็ทิศยังไงนี่ตัวอีนี่ไหม นี่จะหาออกไปเส้นนี่แล้ว ออกไปเส้นนี่บ่ กระเซ็นเข้ามาเอาหันนะโอ้นี่ครับเลยเว้ยนี่เอาหันเข้ามาแต่นี่เข้ามานี่ออกมานี่มีแต่กราฟทางเก่า ลืมใหญ่ แมนไปบ่ได้มีแต่กราฟทางเก่าทางเก่าเลยเดี๋ยวฝน นี่รัดออกไปซื้อนี่ ไปบ่ได้บ่ มันไปสุดมันเป็นลืมนี่ ผู้ใดจะไม่เห็นอย่างนั้นเขาจะมาหาปลา แม่นครับมาหาปลามาหาเห็ดหาขอน